พีระมิดแห่งอียิปต์สิ่งมหัศจรรย์ที่ยืนหยัดผ่านการเวลามานับพันปีสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ที่ดึงดูดให้มนุษย์หลงไหลและอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามถึงที่มาที่ไปแม้เวลาจะผ่านไปกว่า 4,500 ปีแต่เรานั้นก็ยังคงสงสัยเสมอมาครับว่าชาวอียิปต์โบราณนั้นสร้างพีระมิดขึ้นมาได้อย่างไรทั้งที่พวกเขามีเพียงเครื่องมือและเทคโนโลยีอันจำกัดทว่าสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกในขณะนั้นขึ้นมาได้อย่างไม่มีใครเทียบจวบจนกระทั่งยุคกลางนี่ก็คือความลับที่ยังรอคอยการไขปริศนาให้กระจ่างแต่วันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปดู7พีระมิดในอียิปต์ที่เราคัดเลือกมานำเสนอด้วยเหตุผลว่าเป็นตัวแทนของพีระมิดในอียิปต์โบราณทั้งในด้านขนาดที่ใหญ่โตวิศวกรรมการก่อสร้างประวัติความเป็นมาและเรื่องราวปริศนาที่น่าสนใจไปติดตามกันครับ1. พีระมิดแห่งโจเซอร์จุดเริ่มต้นสถาปัตยกรรมอมตะพีระมิดขั้นบันไดของกษัตริย์โจเซอร์คือจุดเริ่มต้นของการสร้างพีระมิดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติโดยสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่อย่างอิมโฮเทปภายใต้การนำของกษัตริย์โจเซอร์ผู้ยิ่งใหญ่คือผู้ริเริ่มงานสถาปัตยกรรมระดับมหึมาที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้เขาเปลี่ยนวัสดุก่อสร้างจากอิฐโครนมาเป็นหินเพื่อความคงทนถาวรจากแผนเริ่มต้นที่เป็นเพียงมัสตาบาหรือสุสานใต้ดินธรรมดาก็ค่อยๆพัฒนาเพิ่มชั้นขึ้นไปเรื่อยๆจนได้โครงสร้างคล้ายกับบันไดเป็นชั้นๆสูงกว่า60เมตรกว้างและยาวกว่า120เมตรเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้นใต้พีระมิดยังมีเครือข่ายอุโมงค์อันซับซ้อนทอดยาวกว่า6กิโลเมตรเชื่อมต่อห้องโถงต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อเป็นพระราชวังที่ประทับใต้ดินสำหรับกษัตริย์ในโลกหลังความตายห้องเก็บพระศพของกษัตริย์ประดับตกแต่งอย่างวิจิตรด้วยโมเสกสีฟ้าแบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเป็นความพยายามอันยิ่งใหญ่ที่จะเชื่อมต่อระหว่างโลกแห่งความเป็นและความตายผ่านสถาปัตยกรรมและศิลปะอันเป็นนิรันดร์พีระมิดแห่งนี้จึงเป็นบทเริ่มต้นของสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยุคโบราณเป็นแรงบันดาลใจให้ฟาโรห์รุ่นต่อๆมาแข่งขันกันสร้างพีระมิดให้ยิ่งใหญ่จนเป็นสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณที่ยังคงอยู่จวบจนปัจจุบัน 2. พีระมิดโค้งจากความล้มเหลวสู่ความสำเร็จเบนพีระมิดหรือพีระมิดโค้งในเมืองดาชูคือผลพวงจากการทดลองสร้างพีระมิดที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกโดยกษัตริย์สเนเฟรูพระราชบิดาของกษัตริย์คูฟูที่เป็นเจ้าของมหาพีระมิดแห่งกิซ่าโครงการนี้นั้นมีจุดเริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่ด้วยความลาดเอียงของด้านข้างถึง60องศาเพื่อตั้งใจให้ได้พีระมิดที่สูงที่สุดถึง136เมตรสูงกว่าพีระมิดใดๆแต่ความทะเยอทะยานต้องพ่ายแพ้ต่อสภาพดินที่ไม่เหมาะสมเมื่อสร้างมาถึงจุดหนึ่งพีระมิดก็เริ่มทรุดและแตกร้าวสถาปนิกสมัยโบราณจึงตัดสินใจปรับเปลี่ยนระดับความชันใหม่เป็น54องศาในครึ่งล่างคือจากฐานจนถึงบริเวณกึ่งกลางและปรับเป็น43องศาสำหรับครึ่งบนเพื่อไม่ให้พีระมิดมีน้ำหนักมากเกินไปจนพังทลายลงมาจากจุดเริ่มต้นที่เป็นความล้มเหลวกลับกลายมาเป็นการค้นพบว่าพีระมิดไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถสร้างให้สูงจนเกินไปได้ไม่ฉะนั้นแล้วมันจะไม่แข็งแรงเพียงพอดังนั้นพีระมิดแห่งนี้คือตัวอย่างของความพยายามที่มากเกินไปก่อนจะนำไปสู่คำตอบแห่งความสำเร็จในที่สุด 3. พีระมิดสเนเฟรูหรือพีระมิดแดงพีระมิดที่สมบูรณ์แบบที่สุดหลังจากความผิดพลาดของพีระมิดโค้งฟาโรห์สเนเฟรูยังไม่ยอมแพ้จึงสั่งให้สร้างพีระมิดต่อในทันทีนั่นก็คือพีระมิดแดงหรือพีระมิดเหนือที่ตั้งอยู่ห่างจากพีระมิดโค้งไม่ถึง2กิโลเมตรมันคือผลสำเร็จของการค้นหาสัดส่วนที่เหมาะสมที่สุดด้วยฐานที่กว้างขึ้นเป็น105เมตรและมุมเอียงเพียง43องศาทำให้มันสูงถึง108เมตรแต่ยังคงความมั่นคงแข็งแรงอย่างเหลือเชื่อภายในพีระมิดเป็นห้องโถงอันวิจิตรประดับด้วยลวดลายอันประณีตมีโครงสร้างซุ้มโค้งแบบอียิปต์โบราณที่เรียกกันว่าคอเบลอาร์คซึ่งเกิดจากการวางหินให้ยื่นออกมาทีละน้อยเป็นชั้นๆจากผนังสองข้างมาบรรจบกันสามารถรับน้ำหนักมหาศาลผนังหินปูนเรียบเนียนอย่างไม่น่าเชื่อคล้ายกับไม่มีรอยต่อระหว่างบล็อกราวกับว่าการเวลา 4,600 ปีนั้นไม่อาจสั่นคลอนความงดงามและความแข็งแกร่งของมันได้เลยพีระมิดแดงคือจุดสูงสุดของความพยายามในการสร้างพีระมิดแบบเรียบมันคือต้นแบบแห่งความสมบูรณ์แบบที่ฟาโรห์องค์ต่อๆมาใช้เป็นแบบอย่างในการสร้างสุสาน 4. มหาพีระมิดแห่งกิซ่าพีระมิดคูฟูสุดยอดแห่งพีระมิดอียิปต์
มหาพีระมิดแห่งกิซาหรือพีระมิดของกษัตริย์คูฟูคือความภาคภูมิใจสูงสุดของการสร้างพีระมิดอียิปต์เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่คูฟูคือกษัตริย์ลำดับที่2แห่งราชวงศ์ที่4ผู้ทุ่มเทเวลา20 ปีในการก่อสร้างพีระมิดแห่งนี้การสร้างพีระมิดขนาดมหึมาแห่งนี้เริ่มต้นด้วยการเทพื้นด้วยแท่งหินปูนยักษ์จากนั้นบล็อกหินปูนกว่า2 ล้านก้อนถูกนำมาก่อสร้างเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆจนกระทั่งได้พีระมิดสูงกว่า146เมตรกว้างกว่า230เมตรทั้ง4ด้านกินพื้นที่กว่า 53,000 ตารางเมตรหรือราวๆ7สนามฟุตบอลมวลรวมของพีระมิดนั้นหนักถึง5ล้านตันหรือ500เท่าของหอไอเฟลด้วยความแม่นยำทางวิศวกรรมชั้นสูงอย่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ในยุคนั้นทำให้ด้านทั้ง4ของพีระมิดนั้นแทบจะไม่ต่างกันเลยเบี่ยงเบนไปไม่ถึง1องศาภายนอกว่ายิ่งใหญ่แล้วภายในพีระมิดนั้นก็ยิ่งใหญ่กว่าเพราะเป็นครั้งแรกที่ห้องโถงหลวงอยู่สูงจากพื้นดินถึง40เมตรเชื่อมต่อด้วยโถงทางเดินอันสูงชันที่เรียกว่าแกรนด์แกลเลอรี่ที่มีความยาวกว่า50เมตรสลักลวดลายแสนประณีตและใช้เป็นที่เก็บแผ่นหินสำหรับปิดกั้นโถงทางเดินที่ปลายทางนั้นเชื่อมต่อกับห้องโถงใหญ่ของฟาโรห์ซึ่งทำจากหินแกรนิตทั้งห้องน้ำหนักรวมนับพันตันโดยมีเพดานแบบเรียบที่ทำมาจากหินก้อนมหึมาเป็นแผ่นๆเรียงต่อกันแต่ละแผ่นนั้นหนักกว่า40ตันนับเป็นสุดยอดแห่งวิศวกรรมการก่อสร้างที่ไม่มีใครเทียบได้ในสมัยนั้นมหาพีระมิดแห่งกิซายังคงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่น่าค้นหานักวรรณคดียังค้นพบช่องว่างลึกลับภายในพีระมิดที่อาจจะนำไปสู่การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เกี่ยวกับพีระมิดหลังนี้ในอนาคตถึงแม้ผ่านมานานนับพันปีเรายังคงไขปริศนาของพีระมิดไม่หมดมันยังคงเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความเป็นไปได้อันไร้ขอบเขตของสติปัญญามนุษย์ที่สะท้อนผ่านความวิจิตรอลังการทางสถาปัตยกรรมแบบขั้นเทพนี้ได้อย่างน่าภาคภูมิ 5. พีระมิดเปปิที่1สุสานลึกลับสลักอักษรศักดิ์สิทธิ์พีระมิดของกษัตริย์เปปิที่1ในเมืองซักคาราดูเหมือนเนินดินเล็กๆสูงเพียง10เมตรไม่เหมือนพีระมิดทั่วไปแต่ที่จริงแล้วมันเคยเป็นสุสานอันวิจิตรการตาที่ครอบคลุมพื้นที่ 4.7 เฮกตาร์หรือใหญ่ถึง6สนามฟุตบอลล้อมรอบด้วยวิหารและพีระมิดบริวารอันสง่างามแต่ก็ผุพังไปตามกาลเวลาเมื่อนักวรรณคดีเข้าไปสำรวจในพีระมิดก็พบสิ่งที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนั่นคือข้อความอักษรฮีโรกลิฟที่สลักไว้ตามผนังเป็นคาถาอาคมเพื่อปกป้องกษัตริย์และข้อความที่จะช่วยให้ฟาโรห์ฟื้นคืนชีพในโลกหลังความตายข้อความเหล่านี้ถูกแต้มด้วยสีเขียวอันเป็นสัญลักษณ์ของเทพโอซิริสผู้ให้ชีวิตใหม่การค้นพบตัวอักษรในพีระมิดนี้ถือเป็นการเปิดประตูความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับพีระมิดที่ไม่ใช่แค่อนุสรณ์สถานแต่เป็นคลังเก็บเรื่องราวและความปรารถนาของกษัตริย์ในยุคนั้น 6. พีระมิดคาเฟรงดงามเหนือกาลเวลาพีระมิดคาเฟรคือพีระมิดที่สูงที่สุดในปัจจุบันด้วยความสูงมากกว่า140เมตรเพียงแต่ว่าความงดงามและความสง่าผ่าเผยของมันมักถูกบดบังโดยพีระมิดข้างๆที่อยู่ใกล้กันนั่นคือมหาพีระมิดแห่งคูฟูพีระมิดคาเฟรนี้ตั้งอยู่บนที่ราบกีซาสถานที่อันเรื่องชื่อที่สุดของอียิปต์กษัตริย์คาเฟรเป็นโอรสของคูฟูแต่ไม่ใช่ผู้สืบทอดบัลลังก์โดยตรงพระองค์จึงต้องการสร้างความชอบธรรมในการครองราชย์ด้วยการวางพีระมิดของตนให้ตรงกับแนวพีระมิดของพระราชบิดาเพื่อประกาศว่าตนเองนั้นคือผู้สืบทอดโดยธรรมและในขณะเดียวกันก็ยังหวังที่จะเอาชนะความยิ่งใหญ่ของคูฟูไปพร้อมๆกันด้วยการใช้มุมเอียง53องศาซึ่งมากกว่าของคูฟูทำให้พีระมิดสูงเพรียวกว่าอีกทั้งยังเลือกวางตำแหน่งบนจุดที่สูงกว่าถึง10เมตรเมื่อเทียบกับพื้นที่ของคูฟูเรียกได้ว่าเป็นการใช้สถาปัตยกรรมเพื่อตีความหมายได้อย่างแยบยลผลสำเร็จของพีระมิดคาเฟรนับเป็นสิ่งที่น่าทึ่งด้วยฐานที่เกือบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสมบูรณ์แบบซึ่งมีความแตกต่างทางความยาวของแต่ละด้านเพียงแค่ไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้น 7. พีระมิดฮาวาราสุสานสมบัตินิรภัยพีระมิดฮาวาราของฟาโรห์อาเมนเนมฮาร์ทที่3ตั้งอยู่ในโอเอซิสไฟยุมเป็นหนึ่งในพีระมิดที่น่าสนใจแม้ปัจจุบันจะผุพังไปมากแต่ความยิ่งใหญ่ยังปรากฏให้เห็นด้วยความสูงถึง58เมตรบนฐานกว้าง105เมตรซึ่งนับว่าสูงเท่าชั้นที่1ของหอไอเฟลแต่น่าเสียดายที่ด้วยการเวลาและด้วยน้ำมือของมนุษย์ได้ทำลายมันจนเหลือเพียงครึ่งเดียวของขนาดเดิมภายในพีระมิดแสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจทางวิศวกรรมของผู้สร้างแม้จะจมอยู่ใต้น้ำนานนับศตวรรษแต่โครงสร้างภายในก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์
ยืนยันถึงคุณภาพการก่อสร้างที่ยอดเยี่ยมนอกจากนี้พีระมิดแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงในฐานะสุสานที่ปลอดภัยที่สุดด้วยระบบป้องกันขโมยที่ชาญฉลาดโลงศพของฟาโรห์ถูกฝังไว้ในก้อนหินขนาดใหญ่กว่า100ตันก่อนจะใช้แรงโน้มถ่วงจากการเททรายเพื่อหย่อนแผ่นหินปิดทับลงมาวิศวกรอียิปต์ในสมัยนั้นคิดค้นวิธีเคลื่อนย้ายแผ่นหินมหึมาได้อย่างน่าทึ่งทั้งที่มีแค่เครื่องมือพื้นฐานเท่านั้นหากนี่เป็นการเดินทางสู่ความเป็นอมตะของบรรดาฟาโรห์ในอียิปต์การที่เราพยายามไขความลับเกี่ยวกับพีระมิดตลอดมาทั้งเทคนิคการก่อสร้างเรื่องราวภายในหรือแม้กระทั่งชะตากรรมของฟาโรห์เจ้าของพีระมิดปริศนาที่ท้าทายให้เราเดินทางเข้าไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่อันเป็นนิรันดร์ซึ่งแท้ที่จริงแล้วพีระมิดเหล่านี้อาจกำลังบอกเล่าถึงชีวิตหลังความตายของฟาโรห์และอาณาจักรแห่งอียิปต์โบราณที่ยังคงความเป็นอมตะอยู่ในใจของชาวโลกเสมอมาจวบจนถึงปัจจุบัน